โทษด้วยตัว เดี๋ยวให้ปานเขียน เท่าไหร่ ป้าขอโทษด้วยนะครับ 700พี่ต้องบอกเร็วๆหนูจะได้ไม่ต้องโอน มันต้องแปะไปเลยป่าวะหรือว่าไง ใช่ไป วันนี้ แล้วเดี๋ยวไปข้างหน้าต้องไปซื้อเงินเติมเงินเข้า วันนี้สวนน้ำมีอะไรพิเศษบ้างวะปาร์ตี้โฟม2, 1